สวัสดีครับนี่ผมมาพบกับช่องพี่แบ็คพากินมื้อนี้เฮาก็สิมากินยำมาม่าทะเลรวมมิตรครับก็สิมีผักสลัดครับมะระครับซื้อมาจากตลาดครับมะระสำหรับยำก็สิมีกุ้งปลาหมึกครับบ่หลายแล้วครับลุยครับพี่น้องทำยังไงเลยครับมันละครับผมล้อมๆครับมาละแหงกินครับพี่น้องว่ามีน้ำเลยมาแล้วครับปุ่มทำเป็นไงครับพี่น้องขออนุญาตใส่ซองเด้อพี่น้องกินหยาครับจะใส่มือนี่ครับลุยมาละครับใส่เข้าไปขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้องคำไงครับย่ำมาหม่าเนาะพี่น้องร้านกินมาหม่าแหละเลยหมักพักกับปุ่มไม่ลายแล้วครับแหนท้องเลยพี่น้องมาหม่าเขาไป3-4คำมาครับมาละครับก็น้ำอยู่ข้างใต้นี่ครับพี่น้องไม่ได้สดน้ำนะบันเอาสองมาสดลุยเข้าไปครับพี่น้องแซ่บเหมือนกันครับ
ผักสลัดครับมาละครับแกมครับหมูย่อมีคนมากินผักครับผักคำยังไงครับพี่น้องว่ามันสิได้ใส่มือแล้วมันนอกบันทำยังไงครับคุยวางตำมะฮุ่งมันพี่น้องผักครับปุ่มเข้าไปให้หลายอย่าใส่คำใหญ่เด้อพี่น้องแน่นเลยครับพี่น้องมันพักหมดก่อนคุยยากจังหน่อยพี่น้องต้องใส่สอนครับอันนี้เอาแต่สองมายิบยากคำอุทัยเด้อครับพี่น้องโอ้แน่นครับนี่ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับพี่น้องนะครับกะสีตะกุกตะกักนิดนึงนะครับพี่น้องให้กำลังใจช่องพี่แว็กพากินในเด้อครับเด้อฝากในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับมื้อนี้ข้องเจียวไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ